ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงวันก่อนมีคนถามว่าท้าวสักกะไหว้ใครบูชาใครจะได้ไปสอนลูกก็เลยนำพระสูตรนี้มาให้ดูว่าท้าวสักกะจอมเทพเนี่ยเป็นราชาของเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นบุคคลที่พระศาสดาของเรากล่าวถึงบ่อยๆแล้วก็กล่าวถึงพระชาติของพระศาสดาเองด้วยว่าเคยเป็นท้าวสักกะมากี่ครั้งเท่ากับความเป็นท้าวสักกะเนี่ยก็มีความแก่เจ็บตายแล้วก็มีสัตตานังที่เข้ามาหมุนเวียนที่จะมาเกิดเป็นราชาของเทวดาในชั้นดาวดึงส์จะมีที่พระองค์ตรัสไว้อยู่2พระสูตรภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วท้าวสักกะจอมเทพตรัสกับมาตาลีสังคาหกะเทพบุตรว่าดูก่อนสหายมาตาลีท่านจงเตรียมจัดรถม้าอาชาไนยซึ่งเทียมด้วยม้าพันตัวเราจะไปยังพื้นที่อุทยานเพื่อชมภูมิภาคอันงดงามภิกขุทั้งหลายมาตาลีสังคาหกะเทพบุตรทูลรับพระดำรัสท้าวสักกะจอมเทพว่าขอเดชะขอความเจริญจงมีแด่พระองค์ดังนี้แล้วเตรียมจัดรถม้าอาชาไนยซึ่งเทียมด้วยม้าพันตัวเสร็จแล้วกราบทูลแด่ท้าวสักกะจอมเทพว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์รถม้าอาชาไนยซึ่งเทียมด้วยม้าพันตัวสำหรับพระองค์เตรียมจัดไว้เสร็จแล้วขอพระองค์ทรงทราบการอันควรในบัดนี้เถิดภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลได้ทราบว่าท้าวสักกะจอมเทพขณะเสด็จลงจากเวชยันตปราสาททรงประนมอัญชลีนมัสการทิศเป็นอันมากก็คือท้าวสักกะเดินลงมาจากเวชยันตปราสาทก็ประนมมือไหว้ไปทุกทิศภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลมาตาลีสังคาหกะเทพบุตรได้ทูลถามท้าวสักกะจอมเทพด้วยคาถาว่าพราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดท้าวมหาราชทั้งสี่และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศย่อมนอบน้อมพระองค์ข้าแต่ท้าวสักกะเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ทรงนอบน้อมท่านผู้ควรบูชาคนใดท่านผู้ควรบูชาคนนั้นชื่อไรเล่าขอเดชะก็เลยบอกท้าวสักกะเนี่ยโอ้โหขนาดท้าวมหาราชทั้งสี่นี้ก็มาไหว้เทวดาทั้งหลายก็เข้ามาไหว้ผู้มียศมีศักดิ์นะแต่พระองค์เนี่ยประนมมือไหว้ใครบูชาใครนะท้าวสักกะตอบว่าพราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดท้าวมหาราชทั้งสี่และทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศนอบน้อมท่านผู้ใดซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลนะมีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนานนะบวชแล้วโดยชอบมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้าคฤหัสถ์เหล่าใดเป็นผู้ทำบุญนะมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมดูก่อนมาตาลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้นเท่ากับว่าท้าวสักกะไหว้มนุษย์นะมนุษย์ประเภทไหนสมบูรณ์ด้วยศีลนะ
มีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนานผู้ที่บวชเข้ามาแล้วโดยชอบธรรมมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้าคฤหัสถ์เหล่าใดไหว้คฤหัสถ์ผู้ทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกการคำว่าเป็นอุบาสกเนี่ยคุณสมบัติของอุบาสกก็คือมีศีลห้านะเป็นพื้นนะมีนกมาฟังธรรมเนาะ ฟังไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ได้รับสัมผัสอันงดงาม เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมดูก่อนมาตาลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้นนี่ราชาของเทวดาไหว้มนุษย์ที่มีคุณธรรมแบบนี้นะข้าแต่ท้าวสักกะได้ยินว่าพระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใดบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกเที่ยวข้าแต่ท้าววาสวะพระองค์นอบน้อมพระองค์ทรงนอบน้อมบุคคลเหล่าใดถึงข้าพระองค์ก็ขอนอบน้อมบุคคลเหล่านั้นมาตาลีก็เลยขอนอบน้อมบูชาด้วยนะเพราะคิดว่าคนที่ท้าวสักกะไหว้บูชานั้นจะต้องเป็นคนดีทีเดียวนะท้าวมัคควาสุชัมบดีเทวราชผู้เป็นประมุขของเทวดาทั้งหลายครั้นตัดดังนี้แล้วทรงน้อมนมัสการทิศเป็นอันมากแล้วเสด็จขึ้นรถในพระสูตรที่สองมาตาลีถามอีกท้าวสักกะตอบอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ก็คือพระศาสดาเล่าให้ภิกขุทั้งหลายฟังเพราะฉะนั้นออกจากพระโอษฐ์พระศาสดาก็เป็นอันว่าเชื่อได้นะเป็นพุทธวจนะดูก่อนภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลมาตาลีสังฆาหกาเทพบุตรได้ทูลถามท้าวสักกะจอมเทพด้วยคาถาว่าข้าแต่ท้าววาสวะเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมนอบน้อมพระองค์นั้นเทียวข้าแต่ท้าวสักกะเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ทรงนอบน้อมท่านผู้ควรบูชาคนใดท่านผู้ควรบูชาคนนั้นคือใครเล่าท้าวสักกะตอบว่าดูก่อนมาตาลีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดในโลกพร้อมทั้งเทวโลกเรานอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นศาสดามีพระนามไม่ทรามดูก่อนมาตาลีท่านเหล่าใดสำรอกราคะโทสะและอวิชชาแล้วเป็นอรหันต์ขีณาสพเรานอบน้อมท่านเหล่านั้นดูก่อนมาตาลีท่านเหล่าใดกำจัดราคะโทสะก้าวล่วงอวิชชายังเป็นพระเสขะยินดีในธรรมเครื่องปราศจากการสั่งสมเป็นผู้ไม่ประมาทตามศึกษาอยู่เรานอบน้อมท่านเหล่านั้นในพระสูตรนี้ท้าวสักกะบอกว่าไหว้บูชาใครมีพระพุทธเจ้าพระอรหันต์แล้วก็พระเสขะนี่ก็คือบุคคลที่เทวดาหรือราชาของเทวดานั้นเคารพสักการะนะก็คือเราสักการะกันที่คุณธรรมนะหรือการบูชาเทวดาก็ตามที่พระศาสดาเคยตรัสไว้ในพระสูตรอื่นนะลักษณะการบูชาเทวดาเป็นอย่างไรพระศาสดาบอกว่าศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มีศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มีนะเพราะฉะนั้นคุณธรรมใดที่ทำให้บุคคลนั้นเนี่ยไปเป็นเทวดาอยู่ในเทวโลกคุณธรรมนั้นเนี่ยเราก็มีนี่คือเราเนี่ยบูชาคุณธรรมที่ทำให้บุคคลเนี่ยไปเป็นเทวดาก็จะแตกต่างจากมุมที่บางทีเราอาจจะเอา
ข้าวน้ำนะเครื่องหอมอะไรไปบูชาซึ่งพระศาสดาแนะนำนั้นเป็นการแนะนำในข้อธรรมนะข้อธรรมที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดานั่นแหละคือข้อธรรมที่ควรบูชานะดูแล้วท้าวสักกะนี่ก็เป็นผู้ที่ละวางตัวตนน่าดูเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการเจอกับยักษ์ที่มานั่งในอาสนะท้าวสักกะซึ่งพวกเทวดาทั้งหลายที่เขาเห็นเขาก็ลุมกันด่าว่าซึ่งยักษ์นั้นก็ไม่ไปแล้วกลับกลายเป็นว่ายักษ์ที่มีลักษณะท่าทางน่าเกลียดนั้นกลับงดงามขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เทวดาลุมกันด่าว่ายักษ์นั้นก็มีความงดงามขึ้นตามลำดับเทวดาก็เลยเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะแล้วก็บอกว่ามียักษ์มานั่งที่อาสนะของพระองค์ท้าวสักกะก็เข้าไปหาแต่ไม่ได้ทำอย่างเทวดาที่ทำกันนะท้าวสักกะคุกเข่าประนมมือไหว้แล้วก็บอกแค่ว่านี่อาสนะของท้าวสักกะนะก็บอกอย่างนั้นนะ2-3 ครั้งปรากฏว่ายักษ์ก็ค่อยๆมีร่างกายหน้าตาน่าเกลียดขึ้นตามลำดับแล้วก็อันตรธานไปหายไปเป็นเราลองคิดดูตัวเราจะทำได้ไหมนะเจอผู้ที่มาเหยียดหยามมาดูหมิ่นดูถูกหรือว่าก้าวล่วงนะศักดิ์ศรีความเป็นท้าวสักกะเนี่ยนะแต่ท้าวสักกะกลับนะคุกเข่าประนมมือนะแล้วก็บอกแค่เรื่องตรงๆว่านี่อาสนะของเรานะไม่ใช่ของท่านนะง่ายๆธรรมดานะนี่เป็นการปราบโดยธรรมนะก็เลยมามองว่าท้าวสักกะนี่ลดละมานะดีจังเลยนะเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยากนะทำได้โดยยากมานะความยึดถือว่าตัวตนเนี่ยแก้ได้อย่างไรก็แก้ด้วยอตัมมยตานั่นแหละอตัมมยตาการเห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายและความดับอตัมมยตาก็คือการเห็นอนิจจังเห็นวิปริณามะความแปรปรวนเห็นวิราคะความจางคลายเห็นนิโรธะคือความดับหรือรวมเป็น2 อย่างนะจากการเห็น4 อย่างพูดแค่2 อย่างก็ได้คือการเห็นอนิจจังและการเห็นทุกขานะทุกขาทุกขะก็คือความแปรปรวนการที่ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้นะนี่2 อย่างก็แทนตัว4 อย่างนั้นได้หรือจะพูดอย่างเดียวก็ได้ว่าเป็นวิปริณามธรรมาเป็นธรรมที่มีความแปรปรวนดังนั้นเมื่อผู้ใดเนี่ยเห็นธรรมทั้งหลายเนี่ยมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาอย่างนี้มีความดับไปเป็นธรรมดามีความสิ้นไปความเข้าใจผิดความยึดถือเดิมๆผิดๆในความเป็นตัวตนก็จะละไปนี่คือปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสกิเลสอย่างละเอียดยิ่งที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดสอนก็คืออัตตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนความเป็นตัวตนของขันธ์ห้าคิดว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูป
คิดว่าเวทนาเป็นตน ตนเป็นเวทนา เวทนามีในตน ตนมีในเวทนา มีความสำคัญว่าสัญญาเป็นตน ตนเป็นสัญญา สัญญามีในตน ตนมีในสัญญาสำคัญไปว่าสังขารเป็นตน ตนเป็นสังขาร สังขารมีในตน ตนมีในสังขารสำคัญว่าวิญญาณเป็นตน ตนเป็นวิญญาณ วิญญาณมีในตน ตนมีในวิญญาณนี่5อย่าง5ขันธ์กับ4แง่มุม4แง่มุมของการยึดถือความเป็นตัวตนอัตวาทุปาทานนี่คือกิเลสนี่คือความเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดซึ่งแก้ได้ด้วยการเห็นอนัตตาจะเห็นอนัตตาได้ก็ต้องเห็นอตัมมยตาอตัมมยตาก็คือการเห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายและความดับสิ่งใดก็ตามที่เกิดมาแล้วย่อมมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาไม่คงที่ไม่มีการอยู่คงที่และสิ่งเหล่านั้นขณะที่มันแปรเปลี่ยนและมันดับไปเราไม่ได้ดับหรือไม่ได้ตายไปตามมันทีนี้ในประเด็นนี้เนี่ยบางทีพอเราก็เข้าใจละแต่เวลาเรากำลังจะไปดูวิญญาณหรือจิตเกิดดับ มันเหมือนเราจะไปใช้ตัวจิตดูอีกทีหนึ่งเราถอยไปไม่ถึงสภาพเดิมที่มันเป็นผู้ที่ยึดถือจิตมโนวิญญาณอยู่อันนี้เลยทำให้เกิดความสำคัญผิดเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะมีการกระทำที่ผิดเช่นว่าเรารู้ว่ามันต้องมีสิ่งหนึ่งที่มันรู้อยู่ตลอดที่มันไม่ดับเราก็เลยไปเอาจิตซึ่งมันเกิดดับเนี่ยพยายามจะไม่ให้มันดับแล้วก็จ้องดูมันอยู่ตลอดแล้วมันก็เลยกลายเป็นเอาจิตมโนวิญญาณเนี่ยเป็นผู้ที่ไปดูทุกสิ่งซึ่งมันเป็นของเกิดดับแต่เราก็พยายามจดจ้องและมองว่ามันไม่เกิดไม่ดับอย่างเวลาพอมุมหนึ่งในการที่เราจะพอเราเหมือนจะเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามดูทุกอย่างเกิดดับแต่กลายเป็นตัวที่ดูเนี่ยมันเป็นตัวจิตมันยังเป็นของเกิดดับอยู่อีกแต่เราก็พยายามใช้ตรงนั้นน่ะเพื่อการดูมันก็เลยทำให้เกิดเช่นว่าเรานอนไม่หลับเพราะเรานั่งดูตลอดคืนนะเราก็พยายามดูแต่กลายเป็นว่าเราใช้จิตดูอีกแล้วเราไม่ได้ดูจิตเกิดดับนะแล้วเราก็เพ่งมากนะอันนี้ก็เป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติเกิดอาการนอนไม่หลับอีกนะแล้วก็เลยกลายเป็นก็เข้าไม่ถึงตัวที่เข้ามายึดจิตมโนวิญญาณนะเพราะเรายังไปใช้จิตทีนี้การจะไม่ใช้จิตเนี่ยมันก็ลำบากเพราะว่าเราคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณมาตลอดเพราะนั้นก็เหมือนว่าอย่าพึ่งไปบังคับขู่เข็นมันนะหรือว่าอย่าไปพยายามที่จะเพ่งมากนะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเครียดครัดหรือทำให้กายลำบากขึ้นมา
มันก็ต้องย้อนกลับไปที่การสร้างเหตุของการเข้าใจเรื่องจิตมโนวิญญาณดังนั้นก็คือทำไปตามปกติเจริญอานาปานสติปกตินี่แหละนะแล้วก็พยายามดูจิตมโนวิญญาณเนี่ยจิตที่รู้ลมเนี่ยมันเกิดดับทำแค่นี้พอคือสร้างเหตุให้มากสร้างเหตุให้มากเห็นจิตเกิดดับให้มากไม่ไปเพ่งจนแบบว่าพยายามให้มันเหมือนสร้างความรู้สึกว่ามีความรู้อย่างเงี้ยอยู่ตลอดซึ่งกลายเป็นว่าความรู้อย่างเงี้ยที่มันอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ยังเป็นจิตอยู่ดีนะแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดอาการแบบค้างนะไม่หลับไม่นอนเลยทีเนี้ยนะก็สิ่งเหล่านี้ก็เราก็เคยเป็นมาเหมือนกันแต่เป็นไม่นานเป็นสักพักแล้วก็2-3 วัน3 วัน4 วันไม่นอนมันแปลกๆนะมันน่าจะไม่ถูกแล้วแหละ เราก็ไม่เอานะต้องลดความอาการเพ่งหรือว่าความเคร่งเครียดลงนะปล่อยสบายๆก่อนแล้วมาสร้างเหตุใหม่เพราะทุกอย่างมันมาจากเหตุทั้งนั้นเราจะปล่อยวางอะไรได้ก็ต้องกลับมาสร้างเหตุต้องมาดูการเกิดการดับการเกิดการดับทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะแล้วให้ได้นิพพิทาความเบื่อมันก็เลยต้องกลับมาตรงนี้ว่าทำไมพระเจ้าบอกต้องมีนิพพิทานะความเบื่อที่ไม่ใช่การไปเกลียดนะไปมีโทสะอีกไม่ใช่แต่เป็นการที่เห็นตามความเป็นจริงแล้ววางความพอใจวางฉันทะนะวางฉันทะนะวางความพอใจอย่างยิ่งวางราคะวางฉันทราคะในสิ่งที่เราเห็นมันเกิดดับอยู่อย่างเนี้ยให้ได้มันก็จะไปเข้านิพพิทาวิราคะเองคลายความพอใจแล้วมันก็จะไปเข้าโวสักขะเองคือสลัดคืนไม่ต้องการไม่อยากได้เองดังนั้นการไม่อยากได้ไม่ใช่ไปสร้างมันขึ้นมาพอไปสร้างมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะยังเป็นจิตอยู่อย่างดีแหละมันจะยังไม่ไปสู่สภาพธรรมที่ไม่ตายนะเพราะมันไม่ได้มาด้วยการเบื่อหน่ายคลายความพอใจและการสลัดคืนหรือการปล่อยวางนั่นเองแต่มันไปสร้างอาการเพ่งแล้วก็ทำให้เกิดความรู้อยู่ตลอดถ้าใครทำก็ลองสังเกตดูว่าขณะที่รู้ตอนนั้นน่ะมันก็ยังเป็นจิตอยู่ดีนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติไปเนี่ยมันจะเดินหลงไปหลุดไปนอกทางอะไรก็ตามเนี่ยตัวอริยสัจเนี่ยมันจะเป็นตัวจับนะการเห็นการเกิดการดับแล้วความที่ไม่เคร่งเครียดไม่เครียดครัดเหมือนการจับนกด้วยมือมันต้องสบายปฏิบัติแล้วมันต้องสบายต้องปล่อยวางไม่ใช่ปฏิบัติแล้วมันเกิดความเคร่งเครียดเครียดครัดร่างกายชำรุดทรุดโทรมนะอันนี้ก็เลยฝากบอกไว้เผื่อนักปฏิบัติบางคนเจอแบบนี้เข้าก็จะได้ทราบนะแล้วเราก็กลับมาสร้างเหตุเหมือนเดิมนั่นแหละอยู่กับลมหายใจดูการเกิดการดับมันหลุดไปก็คอยละนันทิกลับมาหลุดไปก็ละนันทิกลับมามันมีเยอะมากก็แบ่งกลุ่มเป็น2 กลุ่มเป็นกุศลกับอกุศลแล้วก็คอยเขี่ยอกุศลออกนะมันก็เบาบางลงเยอะแล้วนะส่วนของกุศลก็ไม่เป็นไรปล่อยมันคิดไปใคร่ควรไปแต่ถ้าเป็นอกุศลขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บรีบทิ้งเลยเหมือนไฟไหม้เสื้อผ้าเราปุ๊บรีบดับทันทีอันนี้ก็เป็นการฝึกตัวเราเองให้ค่อยๆพัฒนาเพราะบ่มอินทรีย์นะเพราะบ่มอินทรีย์ไปเรื่อยๆ
มานะตัวตนก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องพยายามละมันเป็นสังโยชน์เบื้องสูงก็จริงนะมันละได้ยากก็จริงแต่เราก็คงต้องทำมานะอย่างที่บอกมีหลายนัยยะนะมานะสามนะคิดว่ามองว่าเราต่ำกว่าเขาคิดว่าเราเสมอเขาคิดว่าเราสูงกว่าเขานะอย่างอนาคามีเนี่ยนะเขายังละมานะได้ไม่หมดเนี่ยอนาคามีก็สูงกว่าจริงอนาคามีก็มองว่าเราสูงกว่าเขาก็ยังไม่ถูกนะก็ยังต้องลดละสกทาคามีโสดาบันก็สูงกว่าปุถุชนแล้วถ้ามองตัวเองว่าสูงกว่าก็ยังเกิดความรู้สึกมานะนะก็ต้องแก้ความรู้สึกนี้ในใจของตัวเองอีกเนี่ยดังนั้นอริยบุคคลผู้นั้นต้องแก้ด้วยตัวเองใครแก้ให้ไม่ได้ตรงนี้และต้องทันความคิดพวกเนี้ยมันจะคิดปรุงขึ้นมานิดเดียวนะถ้าไม่ทันมันก็เลยไปละจบไปละยึดถือไปละนะยึดถือเนื้อถือตัวไปละนะแต่ถ้าทันเราจะเห็นการปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บเราก็ทิ้งนะแต่นี่คือความรู้สึกในใจที่เราต้องฝึกกระทำแต่ฐานะอันควรกระทำที่เรียกว่ากุลเชษฐาปัจจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำเนี่ยแล้วก็ให้ดำรงไว้ในสภาพที่มันควรจะเป็นเราเป็นมารดาบิดาเราก็ให้ลูกหลานเคารพกราบไหว้อันนี้ก็เหมาะสมแก่ธรรมไม่ใช่เราบอกว่าเราจะละมานะแล้วลูกไม่ต้องไหว้เราละนะมันก็จะไม่ได้ฝึกลูกอีกนะดังนั้นเราก็ต้องรักษาข้อธรรมพวกนี้เอาไว้ให้ครบเพราะมันเป็นบันไดของแต่ละบุคคลแต่ละขั้นแต่ละตอนทั้งนั้นนะได้ประโยชน์ทุกฝ่ายแม้แต่พระศาสดาก็ยังหาที่เคารพเลยใช่ไหมเพราะพระองค์บอกว่าผู้อยู่อย่างไม่มีที่เคารพย่อมอยู่เป็นทุกข์แต่พระองค์ก็มองไม่เห็นผู้ใดในโลกทั้งสามโลกกามภพรูปภพอรูปภพที่จะมีคุณธรรมเพียงพอที่พระองค์จะเคารพบูชาดังนั้นพระองค์จึงพิจารณาว่าธรรมเหล่าใดที่พระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะเคารพธรรมเหล่านั้นและในหมู่สงฆ์ที่มีคุณอันใหญ่ในหมู่สงฆ์ที่มีคุณอันใหญ่อาจจะเป็นหมู่สงฆ์ที่ได้ความเป็นอรหัตผลเนี่ยนะพระอรหันต์ที่จะเทียบอานิสงส์เท่ากับพระศาสดาใช้กี่รูป10,000 รูปนะที่พระองค์เปรียบเทียบการถวายทานนะการถวายทานกับพระพุทธเจ้านะกว่าจะมาถึงพระเจ้าเนี่ยถวายทานกับอรหันต์100ไม่เท่ากับพระปัจเจก1พระปัจเจก100ไม่เท่ากับพระพุทธเจ้า1ถ้าถอยลงไปก็เท่ากับพระอรหันต์10,000 รูปท้าวสักกะยังเคารพบูชาผู้ที่ละความโกรธได้นะบอกว่าพวกเทวดายังโกรธกับพวกอสูรและสัตว์เป็นอันมากยังมีการโกรธกันและกันเมื่อเขายังโกรธกันและกันท่านเหล่านั้นไม่โกรธดับเสียได้ในบุคคลผู้มีอาชญาในตนเมื่อชนทั้งหลายยังมีความถือมั่นท่านเหล่านั้นไม่ถือมั่นดูก่อนมาตลีเราน้อมนมัสการท่านเหล่านั้น
รู้สึกว่าท้าวสักกะเนี่ยจะไหว้ใครเนี่ยคำนึงถึงคุณธรรมเป็นหลักเลยนะมีคุณธรรมเป็นเครื่องวัดบุคคลฆ่าอะไรแล้วจึงจะอยู่เป็นสุขฆ่าอะไรแล้วจึงจะไม่เศร้าโศกอยากอยู่เป็นสุขอยากไม่เศร้าโศกไหมให้ฆ่าสิ่งเหล่านี้บุคคลฆ่าความโกรธเสียแล้วย่อมอยู่เป็นสุขฆ่าความโกรธเสียแล้วย่อมไม่เศร้าโศกถ้าเราฆ่าความโกรธได้เนี่ยเราก็จะอยู่เป็นสุขแล้วก็ไม่เศร้าโศกนั้นเราโกรธใครความโกรธเนี่ยมันโกรธได้ทั้งบุคคลทั้งธรรมชาตินะหรือสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลน่ะบางทีนะธรรมชาติมันไม่เป็นที่พอใจของเราเราก็โกรธมันนะหนาวไปร้อนไปเฉอะแฉะไปเกิดความรำคาญใจหงุดหงิดนะสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องฆ่าหมดนะละความไม่พอใจความโกรธยักษ์ตนหนึ่งมีผิวพรรณซามต่ำเตี้ยพุงพลุยนั่งอยู่บนอาสนะแห่งท้าวสักกะจอมเทพภิกขุทั้งหลายได้ยินว่าในที่นั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันยกโทษตำหนิติเตียนว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายน่าอัศจรรย์หนอท่านผู้เจริญทั้งหลายไม่เคยมีมาแล้วหนอยักษ์นี้มีผิวพรรณซามต่ำเตี้ยพุงพลุยนั่งอยู่บนอาสนะแห่งท้าวสักกะจอมเทพภิกขุทั้งหลายพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ยกโทษตำหนิติเตียนด้วยประการใดๆยักษ์นั้นยิ่งเป็นผู้มีรูปงามทั้งน่าดูน่าชมและน่าเลื่อมใสยิ่งกว่าเดิมด้วยประการนั้นๆภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะจอมเทพถึงที่ประทับครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ขอประทานโอกาสต่อพระองค์ยักษ์ตนหนึ่งมีผิวพรรณซามต่ำเตี้ยพุงพลุยนั่งอยู่บนอาสนะของพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้ทราบว่าณที่นั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันยกโทษตำหนิติเตียนว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายน่าอัศจรรย์หนอท่านผู้มีอายุทั้งหลายไม่เคยมีมาหนอยักษ์นี้มีผิวพรรณซามต่ำเตี้ยพุงพลุยนั่งอยู่บนอาสนะของท้าวสักกะจอมเทพ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ยกโทษตำหนิติเตียนด้วยประการใดๆยักษ์นั้นยิ่งเป็นผู้มีรูปงามทั้งน่าดูน่าชมและน่าเลื่อมใสยิ่งกว่าเดิมด้วยประการนั้นๆข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ยักษ์นั้นจักเป็นผู้มีความโกรธเป็นอาหารเป็นแน่เทียวภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลท้าวสักกะจอมเทพเสด็จเข้าไปหายักษ์ผู้มีความโกรธเป็นอาหารนั้นจนถึงที่อยู่ครั้นแล้วทรงห่มผ้าเฉวียงพระอังสาข้างหนึ่งทรงคุกพระชานุมณฑลเบื้องขวาลงณแผ่นดินทรงประนมอัญชลีไปทางยักษ์ตนนั้นอยู่แล้วประกาศพระนาม3 ครั้งว่าดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์เราคือท้าวสักกะจอมเทพดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์เราคือท้าวสักกะจอมเทพภิกขุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพทรงประกาศพระนามด้วยประการใดๆยักษ์ตนนั้นยิ่งมีผิวพรรณซามและต่ำเตี้ยพุงพลุยยิ่งกว่าเดิมยักษ์นั้นเป็นผู้มีผิวพรรณซามและต่ำเตี้ยพุงพลุยยิ่งกว่าเดิมแล้วได้หายไปณที่นั้นเองอันนี้เป็นพระสูตรที่ท้าวสักกะปราบยักษ์ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลท้าวสักกะจอมเทพประทับนั่งบนอาสนะของพระองค์แล้วเมื่อจะทรงยังพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ให้ยินดีจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่าเราเป็นผู้มีจิตอันโทสะไม่กระทบกระทั่งเป็นผู้อันความหมุนคือมารเนี่ยนำไปไม่ได้โดยง่ายเราไม่โกรธมานานแลความโกรธย่อมไม่ตั้งอยู่ในเราถึงเราโกรธก็ไม่กล่าวคำหยาบ
ความโกรธไม่ได้มีในใจท่านนานมากละนะแต่ถึงแม้จะโกรธท่านก็ไม่กล่าวคำหยาบนะเนี่ยรู้จักมีขันติมีสัญญมะเห็นไหมความสำรวมระวังมีธรรมะความข่มใจเป็นสิ่งสำคัญไม่แสดงออกมาและไม่กล่าวคำไม่ชอบธรรมเราเห็นประโยชน์ของตนจึงข่มตนไว้นี่เป็นสิ่งที่ชนะได้โดยยากเราก็ดูตัวอย่างท้าวสักกะแล้วก็นำไปทำเอานะเพื่อจะได้มีคุณธรรมที่สูงยิ่งขึ้นเนี่ยใครว่าเทวดาไม่ป่วยพระศาสดาเล่าให้ฟังเลย บอกภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วท้าวเวปปจิตติจอมอสูรป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักเห็นนะเป็นเทวดาก็ป่วยเป็นเจ็บไข้ไม่มีโรงพยาบาลด้วยเนาะยุ่งเลยเนี่ยไม่มีหมอไม่มีพยาบาลเนี่ยทำยังไงภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลท้าวสักกะจอมเทพเสด็จเข้าไปเยี่ยมท้าวเวปปจิตติจอมอสูรถึงที่ประทับจัดถามถึงความเจ็บไข้ท้าวเวปปจิตติจอมอสูรเห็นท้าวสักกะจอมเทพกำลังเสด็จมาแต่ไกลเทียวครั้นแล้วได้ตรัสกับท้าวสักกะจอมเทพว่าข้าแต่พระองค์ผู้จอมเทพขอจงช่วยรักษาหม่อมฉันด้วยเถิดรักษากันเองสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเชตวัน สมัยนั้นแลภิกขุสองรูปโต้เถียงกันในการโต้เถียงกันนั้นภิกขุรูปหนึ่งได้พูดล่วงเกินครั้งนั้นแลภิกขุผู้พูดล่วงเกินนั้นได้แสดงโทษโดยความเป็นโทษคือขอรับผิดและก็ขอโทษในสำนักของภิกขุนั้นภิกขุนั้นไม่รับไม่ยอมรับโทษโดยความเป็นโทษไม่ให้อภัยเขาเป็นอย่างไรครั้งนั้นภิกขุเป็นอันมากพากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเมื่อนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสภิกขุสองรูปโต้เถียงกันในการโต้เถียงกันนั้นภิกขุรูปหนึ่งได้พูดล่วงเกินข้าแต่พระองค์ผู้เจริญลำดับนั้นภิกขุผู้พูดล่วงเกินแสดงโทษโดยความเป็นโทษในสำนักของภิกขุนั้นภิกขุนั้นไม่รับพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกขุทั้งหลายคนพาลมีสองจำพวกนี้คือผู้ไม่รับเห็นโทษโดยความเป็นโทษหนึ่งผู้ไม่รับตามสมควรแก่ธรรมเมื่อผู้อื่นแสดงโทษหนึ่งภิกขุทั้งหลายคนพาลมีสองจำพวกนี้แลภิกขุทั้งหลายบัณฑิตก็มีสองจำพวกคือผู้เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วผู้รับตามสมควรแก่ธรรมเมื่อผู้อื่นแสดงโทษภิกขุทั้งหลายบัณฑิตมีสองจำพวกนี้แหละนี่บอกคุณธรรมของคนพาลอีกอย่างหนึ่งคือไม่เห็นโทษโดยความเป็นโทษนี่หนึ่งแล้วก็ไม่รับไม่รับโทษเมื่อเขามาแสดงโทษดังนั้นเมื่อเขามาแสดงโทษเนี่ยต้องรับแล้วก็ต้องให้อภัยถ้าลูกศิษย์มาแสดงโทษโดยความเป็นโทษอุปัชฌาย์หรืออาจารย์เนี่ยต้องให้อภัยถ้าไม่ให้อภัยพระเจ้าปรับอาบัติทุกกฎ ปรับความผิดอุปัชฌาย์อีกนะดังนั้นพระเจ้าฝึกอะไรฝึกการให้อภัยอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทานนะมันต้องฝึกนะเพราะมันเป็นสังโยชน์ที่มันอยู่ในปุถุชนทุกๆคนเป็นพื้นฐานเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำนะเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำก็จริงแต่มันก็สำคัญนะมันพาเราไปได้ถึงอนาคามีนะอนาคามีบุคคลซึ่งเราก็จะมาผุดเกิดอีกครั้งเดียวแล้วก็จะปรินิพพานพูดล่วงเกินกันแล้วก็มากล่าวขอโทษแล้วแต่ไม่รับเห็นไหม
บัณฑิตมีสองพวกคือเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วก็รับโทษของผู้ที่มาแสดงคืนตามธรรมในโทษนั้นๆนะเนี่ยพระสูตรสั้นๆเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะก็ได้ประโยชน์นะทำให้เราได้ข้อคิดพิจารณาในการใช้ชีวิตของเราจะได้เป็นไปตามธรรมนะแล้วก็ความผาสุกก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้มาประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ